ได้ยินเสียงบ่จ๊ะเสียงหมาเห็บตกแล้วหลังจากเห็บตกฝนก็ตกแล้วค่ะพี่น้องเย็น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 เสียงฝนตกซ้ำนี้เอาสักชั่วโมงก็เย็นและพวกไม้ก็คือสิบ่ตายแล้วเนาะพวกไม้ก็เริ่มเป็นสีเขียวขึ้นมาทันทีเลยขอแบบนี้สัก1 ชั่วโมงเด้อท่านเทวดาเด้ออย่าพึ่งเศร้าตกเด้อตกแรงๆตกแห้งๆเมื่อตกอยู่เฮือนข่อยนำเด้อท่านเทวดาอย่าตกกันในหน้าร้านได้พระเลื่อมพระดังนะบ่ต้องเอามากแล้วดอกท่านเทวดาหลังจากลมมาแล้วก็ต่อด้วยบักเห็บแล้วก็มาต่อด้วยฝนบ่ต้องต่อด้วยพระเลื่อมพระดังมันเป็นตะยานตกมาแรงๆเลยไอ้ต้นไม้มันชื่นช่ำแน่มันสิตายมาแล้วคนมันสิตายวันนี้มันฮ้อนเลยดีได้มานี่กบหุ่งคอยกูตรงไม้คอยกระชื่นช่ำ